ย้อนกลับไปเมื่อหลายร้อยปีก่อนมีภูเขาลูกหนึ่งในจอร์เจียถ้ามองจากข้างนอกจะเห็นเป็นแค่ภูเขาหินธรรมดาทั่วไปแต่ใครจะรู้ล่ะครับว่าความจริงแล้วข้างในภูเขาลูกนี้แอบซ่อนมหานครเอาไว้ทั้งเมืองและนี่คือเมืองลับแลที่คนสมัยก่อนสร้างขึ้นเพื่อใช้เป็นที่หลบภัยจากสงครามและมันใหญ่จนถึงขนาดที่คนเป็นหมื่นๆอาศัยอยู่ในนี้ได้ครับหลายคนอาจจะคิดว่าเคยเห็นจอร์เจียทั้งหมดแล้วแต่ไม่ใช่ครับเราจะเดินทางไปอีกหลายโซนที่นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่รวมถึงคนไทยยังไม่เคยไปกันไล่มาตั้งแต่บ้านเกิดของอดีตผู้นำที่ได้ขึ้นชื่อว่าโหดและเด็ดขาดที่สุดคนหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์เมืองตากอากาศเล็กๆที่เป็นต้นกำเนิดของแบรนด์น้ำแร่ชื่อดังที่ส่งออกขายไปทั่วโลกและวนกลับมายังเมืองหลวงอีกครั้งเพื่อไปยังสถานที่ที่เป็นที่สุดของจอร์เจียกันทั้งความยิ่งใหญ่และจุดที่รวมจิตวิญญาณของคนทั้งประเทศเอาไว้และทั้งหมดนี้คือจอร์เจีย EP ที่ 2 ครับเรายังอยู่กันที่ประเทศจอร์เจียนะครับพร้อมกับทีม U-Trip เหมือนเดิมนะฮะแล้วก็ผู้ชนะจากแคมเปญเดือนเกิด U-Trip เช่นเคยฮะทริปนี้นะครับเราจะเที่ยวกันหลายโซนนะครับและบางโซนเนี่ยอาจจะเป็นโซนที่หลายคนยังไม่รู้ว่าที่จอร์เจียก็มีสถานที่แบบนี้อยู่ด้วยเหรอซึ่งไม่ว่าจะเดินทางไปที่ไหนนะครับเราก็สามารถใช้จ่ายผ่าน U-Trip ได้สะดวกเลยนะเพราะว่าสามารถใช้จ่ายได้150สกุลเงินทั่วโลกและยังแลกเก็บล่วงหน้าไว้ได้ถึง10สกุลเงินไม่ว่าจะต้องไปจ่ายที่ไหนนะครับแค่มี U-Trip ก็อุ่นใจและเที่ยวได้สนุกขึ้นเยอะเลยสวัสดีครับจากประเทศจอร์เจียนะครับผมก็ตอนนี้เราเรียกได้ว่าไปมาหลายเมืองแล้วก่อนหน้านี้ทุกคนน่าจะได้ดูเนาะไม่ว่าจะเป็นเมืองหลวงเทเบลิซีนะครับไปคาสเบกินะฮะกูดาริหลายโซนตอนนี้เราลงมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับตอนนี้อยู่ที่เมืองกอรินะฮะจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าเดี๋ยวคลิปนี้เราจะไปโซนที่เรียกว่ายังไม่ค่อยมีคนไปรีวิวกันนะครับมันจะเป็นแบบอาณาจักรถ้ำโบราณนะครับแต่จะเป็นที่ไหนเดี๋ยวเราพาไปกันแล้วก็แน่นอนครับรอบนี้เรามากับ U-Trip นะครับเรามีผู้ชนะนะครับในการร่วมกิจกรรมนะครับเป็น Top Spender ครับมาร่วมทริปกับเราด้วยประมาณ12คนนะครับสนุกสนานมากนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันต่อนะครับผมทุกคนไปดูกันว่าที่จอร์เจียจะมีอะไรบ้างไปทุกคนรู้ไหมครับว่าในจอร์เจียเนี่ยนะครับจะมีอยู่เมืองหนึ่งที่เป็นที่รู้จักในฐานะบ้านเกิดของผู้นำที่ขึ้นชื่อว่าทรงอิทธิพลและเด็ดขาดที่สุดคนหนึ่งของโลกใบนี้ฮะเมืองนี้มีชื่อว่ากอรีนะครับเป็นเมืองเล็กๆนะฮะอยู่ทางตอนกลางของจอร์เจียมีประชากรอยู่แค่ประมาณ 50,000 คนเองนะครับแต่ถ้าใครมาที่นี่นะจุดเด่นที่สุดเลยก็คือที่บ้านเมืองของเขาเนี่ยนะครับตึกรามบ้านช่องจะเป็นสถาปัตยกรรมแบบโซเวียตจ๋าๆเลยแหละโดยสาเหตุก็เพราะว่าในปี 1920 นะครับที่นี่เคยเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่กวาดเอาอาคารและสถาปัตยกรรมดั้งเดิมเกือบหมดเมืองเลยครับจนในเวลาต่อมาครับพอจอร์เจียเนี่ยถูกรวมเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพโซเวียตใช่ไหมอาคารต่างๆก็เลยถูกสร้างขึ้นมาใหม่ครับตามสไตล์ของโซเวียตโดยจะเน้นความใหญ่โตดูแข็งแรงแล้วก็มีความสมมาตรนะซึ่งหนึ่งในตึกที่โดดเด่นที่สุดของเมืองนี้ครับก็คือตึกศาลาว่าการเมืองกอรีนั่นเองฮะและเห็นหน้าตาเมืองดูเงียบๆสงบๆแบบนี้นะแต่เชื่อไหมครับว่าคนทั้งโลกรู้จักที่นี่ในฐานะบ้านเกิดของชายที่ชื่อว่าโจเซฟสตาลินฮะเขาคืออดีตผู้นำสหภาพโซเวียตที่ทรงอิทธิพลที่สุดคนหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์โลกและในวันนี้ครับเราจะไปรู้จักกับชายคนนี้มากขึ้นกันถึงแล้วนะครับที่นี่คือเมืองกอรีนะครับก็เป็นเรียกว่าบ้านเกิดในบุคคลสำคัญคนหนึ่งนะครับของประวัติศาสตร์ก็จริงๆถ้าใครอ่านประวัติศาสตร์ก็จะรู้นะว่าเป็นหนึ่งในผู้นำที่แบบมีความสำคัญแล้วก็มีชื่อเสียงสุดๆนะครับในยุคของสหภาพโซเวียตนะฮะแล้วก็ที่นี่เป็นบ้านเกิดของเขาครับตอนเด็กๆเนี่ยก็คือโจเซฟ สตาลินจริงๆคือเป็นคนจอร์เจียนะฮะแต่ว่าสุดท้ายก็คือเนี่ยไปยิ่งใหญ่ใช่ไหมเป็นผู้นำของสหภาพโซเวียตได้นะครับในตอนหลังคนที่จอร์เจียเนี่ยก็มีทั้งชอบแล้วก็ไม่ชอบนะครับสองแบบแต่ว่านี่เป็นบ้านเกิดเขาที่นี่ก็เลยมีมิวเซียมนะฮะเดี๋ยวจะไปดูมิวเซียมกันแล้วก็ไปฟังประวัติของเขากันด้วยไปทำไมโจเซฟ สตาลินถึงเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกถ้าหลายๆคนสงสัยนะครับเราจะพาย้อนกลับไปดูกันครับ
เอาตั้งแต่ชีวิตวัยเด็กเลยสตาลินเนี่ยนะครับเกิดในปี 1878 ในครอบครัวที่ยากจนในเมืองกอรีเนี่ยแหละครับพอโตขึ้นมาหน่อยครับเขาก็ได้เข้าไปเรียนในวิทยาลัยศาสนาที่เมืองทบิลิซีแต่เรียนไปเรียนมาครับก็ดันถูกไล่ออกฮะเพราะว่าไปทำผิดกฎของโรงเรียนเข้าและด้วยความที่ว่าเขาอินกับแนวคิดลัทธิมาร์กซ์มากๆนะฮะเขาก็เลยผันตัวเองครับมาเป็นสมาชิกของพรรคบอลเชวิกและเป็นกลุ่มคนที่อยากปฏิวัติและล้มล้างระบอบการปกครองเดิมของรัสเซียครับจนนำไปสู่การยึดอำนาจได้สำเร็จในปี 1917 และหลังจากที่วลาดิเมียร์เลนินนะครับผู้นำคนแรกของสหภาพโซเวียตเสียชีวิตลงสตาลินครับก็ก้าวขึ้นมาในฐานะผู้นำสูงสุดแทนนั่นเองโดยในช่วงเวลาที่สตาลินปกครองเนี่ยนะครับนโยบายของเขาเนี่ยจะแบบโอ้โหค่อนข้างสุดโต่งมากๆนะฮะคนจดจำภาพของเขาครับใน2มุมครับคือทั้งบุรุษเหล็กผู้ชนะสงครามและผู้นำที่เด็ดขาดและโหดเหี้ยมฮะไม่ว่าจะเป็นการสั่งแบนศาสนาอย่างหนักนะครับเหตุการณ์กวาดล้างศัตรูทางการเมืองครั้งใหญ่และเรื่องราวสงครามอีกนับไม่ถ้วนครับจนท้ายที่สุดครับในปี 1953 สตาลินก็เสียชีวิตลงในวัย 74 ปีจากโรคหลอดเลือดสมองทีนี้ด้วยความที่ว่าเมืองกอรีเนี่ยครับเป็นบ้านเกิดของเขาตั้งแต่ก่อนที่สตาลินจะเสียชีวิตที่นี่ก็เลยมีการสร้างพิพิธภัณฑ์สตาลินขึ้นมาเพื่อระลึกถึงเขานั่นเองนะแล้วพอเดินเข้ามาด้านในครับเราจะได้เจอกับห้องโถงที่จะแสดงพวกภาพถ่ายของใช้ส่วนตัวนะครับแล้วก็เดสแมสนะครับของสตาลินจัดแสดงอยู่ด้วยนะและส่วนที่เป็นไฮไลท์ที่สุดเลยครับคือการไปดูรถไฟหุ้มเกราะสีเขียวที่สตาลินใช้นั่งเดินทางจริงๆนะซึ่งเชื่อไหมครับว่าระดับผู้นำโลกที่ทรงอิทธิพลอำนาจขนาดนี้นะครับเขาดันเป็นคนกลัวการนั่งเครื่องบินฮะเขาก็เลยเลือกเดินทางข้ามสหภาพโซเวียตด้วยการใช้รถไฟขบวนนี้นั่นเองสวัสดีครับคุณเอิญพัฒน์นี่ตอนไหนแล้วครับเราจะพามาดู Here we have the war chronics between Georgia and Russia, including from the war started between Georgia and Russia after collapse of Soviet Union, when they occupied two regions, occupation of Georgia, Samachablo and Abkhazia, two regions. So of course there were many people killed during these wars and 250,000 refugees from two regions. It was genocide, ethnic cleansing. จะมี2สงครามนั่นเองนะครับในช่วงศตวรรษที่19นะครับอันนั้นเป็นสงครามที่ใหญ่ที่สุดของเขาก็คือการถูกรัสเซียเนี่ยเข้ามาพยายามที่จะยึดครองมันเป็นการต่อต้านกันไปต่อต้านกันมานะครับที่จริงมีหลายคนบอกว่ามากกว่า 300,000 คนเลยนะครับที่เสียชีวิตไปแล้วก็จะมีในช่วงล่าสุดนี้เลยตอนปี 2008 นะครับที่จอร์เจียนเขาพยายามที่จะเข้านาโตนะครับมันก็นะฮะรัสเซียเขาไม่พอใจเหมือนกับที่พี่บาสเขาได้บอกเลยว่าเหมือนปืนไปจ่อหน้าบ้านเลยอะนะครับถ้าเป็นแบบนั้นเขาก็ไม่โอเคเขาก็เลยออกมานะครับทำการสงครามอีกครั้งหนึ่งสงครามวันนั้นมีแค่5วันเองนะครับมันก็จบสิ้นแล้วตอนนี้ไอ้2โซนนี้ก็คือมันยังเป็นพื้นที่พิพาทอยู่ป่ะครับหรือว่าไม่เป็นแล้วครับตอนนี้จอร์เจียกับรัสเซียเขาค่อนข้างที่จะเช็คแฮนด์กันแล้วโอเคในส่วนของรัฐบาลนะครับไม่ใช่ของประชาชนไม่ใช่ประชาชนนะประชาชนก็ยังแบ่งเป็น2กลุ่มอยู่นะครับ You can see here the market of the shooting room in the prison where they used to shoot prisoners. This is not, of course, it was not here, but this is just a market, how it looked. อันนี้เป็นเหมือนห้องขังนะฮะเวลาขังคนเข้าไปได้ครับเดี๋ยวผมปิดให้ห้องขัง prison เป็น prison ลองดูครับคุณอิ่มเตรียมปิดอยู่หรอใช่ไปครับบ๊ายบายสตาลินเนี่ยเกลียดที่สุดคือความไม่เท่าเทียมตั้งแต่เด็กเลยเกิดขึ้นมาเจอแต่สิ่งที่ไม่เท่าเทียมนะครับจงพ่อแม่ทำร้ายร่างกายเขาอยากได้ความเท่าเทียมเขาถึงยึดอุดมการณ์นี้ไว้นะครับทำยังไงก็ได้ให้ทุกอย่างมันเท่าเทียมแต่อุดมการณ์แรงใครที่ไม่เข้าตาเขาก็โดนฆ่านะครับคนก็บอกว่าเป็นแบบนี้ก็คือว่าเขาเนี่ยแม่เขาอยากให้เขาเป็นหลักใช่ไหม
วันหนึ่งเขาก็เลยบอกแม่เขาว่าเขาจะไปเรียนที่นี่แหละมันเป็นเหมือนโบสถ์นะครับที่จริงแล้วเนี่ยคนที่เข้าไปในนี้เป็นการประชุมเหมือนไปสร้างคอมมูนิตี้พวกนี้แหละคนที่มีอุดมการณ์เดียวกันเนี่ยเข้าไปหารือกันนะครับสร้างความคิดเดียวกันเพื่อที่จะไป against ไป เหมือนคณะปฏิวัติ ใช่เหมือนไปสร้างคณะปฏิวัตินั่นแหละใช่ครับคือเขาไปหลบกันอยู่ในโบสถ์แม่สตาลินเขาคิดว่าลูกตัวเองไปเป็นพระแน่นอนไปเรียนเกี่ยวกับแบบเรื่องศาสนาแน่นอนแต่ไม่ใช่นะครับเขาไปรวบรวมตัวกันเพื่อที่จะไปทำการปฏิวัตินะครับ Let's see the secret printing house, which is in Tbilisi, and it's still there. So printing and criticism of the government was prohibited, and there was Stalin rented this house with his fellows. So there was a water wheel where they take water. So in this water wheel, they made ladder to walk down. From the ladder, water was down, and before water started, they made tunnel. From the tunnel, they had another ladder. They would walk up, and inside, now look from this side, they installed here printing house with this all the equipment, cast iron print. Where they used to print newspapers, and secretly at night they spread these newspapers in the city, Tbilisi, and they were criticizing government because that time was already many difficulties. The workers were paid few salaries already later beginning of the World War I from 1914, so there was poverty, and they were criticizing Tsarist Russia, so the King's Russia, and it was printing house. Long time they preserved it. Only once there on the balcony they had one woman, and she was sewing something, so she controlled the territory. And if she saw police or someone, she used to give them a bell, some signs they had, so they would hear and they would stop working and come up. But once there were many people and police doubted something, they entered. So they checked everything and they could not find, but finally, how they found it? Look, they saw that there is water wheel. But they could not imagine that there is a tunnel. So one of the police made the fire on the paper, lighted, and pushed it inside, and there was ventilation. And this paper disappeared horizontally. So this is how they understood that there was something wrong, because ventilation used to work and the fire did not drop into water but disappeared to the right side or left side. And they started to walk down and founded this printing house. เอาจริงๆไงครับผมคิดว่าสตาลินฉลาดแล้วนะที่ทำเข้าไปข้างในนะแต่คนจับเขาเนี่ยฉลาดกว่าเขาอยู่ดีเขาคิดได้ยังไงครับในการโยนลงไปแล้วก็แบบรูได้ไฟมันเข้าไปมีคนทำงานอยู่มันมีช่องลมอยู่คือฉลาดมากนะครับ The workers' class. So the workers' class had to promote industrialization. That's private property, and everyone is equal to. อันนี้คือเรียกว่าเป็นแบรนด์หนังสือพิมพ์ที่ดังที่สุดในสมัยโซเวียตชื่อว่า Pravda Pravda แปลว่าความจริง Stalin survived from smallpox infection. His brother died, but he survived. But smallpox left some scars on his face, and he has. Usually, he was very much shameful to show his scar, and in every picture he shows different side. Also, probably that time there was no Photoshop, but he had his own photographer, not professional like you, but he had his own photographer, and he used to process pictures. He did not want to show any scars. Only in this picture, he is shot from the side, and it's very evident.
เจออีกแล้วเจ้าหมานี่ครับเขามีรถไฟเก่าด้วยนะเก่าเห็บซะหน่อยโทษทีทุกคนโอเคเราจะนั่งรถไปที่เมืองบอนโจมี่นะครับไปนอนที่นู่นเนาะเพราะว่านี่ก็กำลังจะเย็นแล้วพอดีนะครับไปนี่ไปส่ง เมื่อกี้เขารถให้บอกให้หยุดบอกให้หยุดหน่อยระวังนะคะทำไมน่ารักอะไรขนาดนั้นไปไหนอ่ะ ไปแล้วนะ Go together และตอนนี้ฮะตอนแรกบอกว่าจะไปเมืองบาตูมี่ใช่ไหมแวะก่อนแวะมาที่ป้อมนะครับ Gory Fortress ป้อมปราการที่เขาสร้างแบบเป็นกำแพงนะฮะคือแวะมาถ่ายรูปแล้วก็ไปจบฮะ แต่อันนี้ทางเข้าแปลกมากสำหรับ Fortress หรือว่านี่ทางลับ ทางลับผมว่าทางลับมาเมืองนี้ทั้งทีนะครับเราจะต้องมาดูแลนด์มาร์คสำคัญแห่งหนึ่งครับซึ่งอยู่บนเนินเขานู่นฮะนี่คือป้อมปราการกอรีนะทุกคนรู้ไหมครับว่าป้อมที่เราเห็นอยู่ตอนนี้คือหนึ่งในจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่สุดของจอร์เจียเลยนะเพราะว่ามันตั้งอยู่บนหน้าผาหินใจกลางเมืองแถมยังอยู่ตรงจุดบรรจบของแม่น้ำสองสายพอดีด้วยนะครับทำให้ในอดีตนะครับที่นี่เป็นเหมือนกับกุญแจสำคัญครับเพราะว่าถ้าใครเนี่ยยึดป้อมนี้ได้ก็เท่ากับคุมเส้นทางหลักของภูมิภาคนี้ได้เช่นกันทำให้ตลอดหลายร้อยปีทั้งมองโกเปอร์เซียและออตโตมันต่างก็เปิดศึกแย่งชิงป้อมนี้กันแบบไม่พักเลยครับแล้วพอมันโดนบุกบ่อยๆเข้าใช่ไหมป้อมนี้ก็เลยถูกทำลายแล้วก็สร้างใหม่ซ้ำแล้วซ้ำเล่าซึ่งสร้างกำแพงที่เราเห็นกันตอนนี้ครับเป็นโครงสร้างเวอร์ชันที่ถูกสร้างขึ้นมาในช่วงศตวรรษที่ 17 ถึง 18 นั่นเองและแม้ทุกวันนี้ครับมันจะไม่ได้สมบูรณ์ 100% แล้วนะแต่ป้อมนี้ครับยังเป็นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ของเมืองมาจนถึงทุกวันนี้เลยมาไม่กระดิกหางด้วยมาแล้วอันนี้นะคะคือไก่ใช่เหรอ ใช่มันจะกินดีมากทุกคนจะกินดีให้โอเควันนี้เรากินบุฟเฟ่ที่โรงแรมนะครับก็เป็นอันยังเป็นอาหารจอร์เจียอยู่โอเคนะมันคืออะไรมักกะโรนีเหรอ พาสต้า พาสต้า ซุปไก่มาสามารถต้มได้นะ กินไปกินมาทำเป็นเล่นฝั่งนู้นเขามีกำลังเสริมแล้วเขาซื้อไว้กินง่ายอยู่ง่ายค่ะ ใช่กินยากอยู่ยากครับโดยเฉพาะทีมนั้นครับ นี่กินง่ายอยู่ง่าย นี่ ส่วนเรานั้นก็ทำวิธีมีหมาล่า สวัสดียามเช้านะครับจากโบโจวีนะฮะและนี่คือวิวห้องเราครับนี่ทุกคนที่นี่เป็นแบบว่าฟิลแบบต้นสนนะครับฝนตกหมอกลง
ดี๋ยวมื้อเช้าไปกินข้าวกันก่อนดีกว่าฮะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องออกเดินทางไปเขาเรียกว่าเราจะขึ้นกระเช้านะแต่ไม่รู้วันนี้จะขึ้นไปเป็นยังไงนะเพราะว่าแบบโหแบบฝนมันตกอ่ะยังไม่ชัวร์เหมือนกันโอเคไส้กรอกที่ใหญ่มากพร้อมแล้วครับกับเช้าวันใหม่แสนสดใสผมเชื่อว่านะครับหลายๆคนเนี่ยตกหลุมรักประเทศจอร์เจียเนี่ยก็เพราะว่าความสวยงามของธรรมชาตินี่แหละครับแต่รู้ไหมครับว่าท่ามกลางธรรมชาติเหล่านี้ครับมีอยู่สิ่งหนึ่งที่โด่งดังระดับโลกถึงขนาดที่ว่ามีแบรนด์เป็นของตัวเองเลยนะสิ่งนั้นคืออะไรรู้ไหมน้ำแร่ครับโดยเฉพาะแบรนด์ที่มีชื่อว่าบอโจมี่ซึ่งมันโด่งดังครับและถูกส่งออกไปขายกว่า40ประเทศทั่วโลกและต้นกำเนิดของน้ำแร่ขวดนี้ครับก็มาจากเมืองที่มีชื่อเดียวกันก็คือเมืองบอโจมี่เนี่ยแหละและเป็นเหมือนกับเมืองตากอากาศยอดฮิตของจอร์เจียนะครับถ้าใครคิดว่ากอรีเนี่ยเป็นเมืองเล็กแล้วนะครับมาเจอบอโจมี่นะครับโอ้โหเล็กกว่าอีกนะเพราะว่าทั้งเมืองครับมีประชากรอยู่แค่ประมาณเท่าไหร่รู้ไหม10,000 คนครับถ้าย้อนกลับไปดูจุดเริ่มต้นนะความโด่งดังของน้ำแร่ที่นี่เนี่ยเกิดขึ้นจากความบังเอิญล้วนๆครับเรื่องมันเริ่มตั้งแต่ในช่วงต้นศตวรรษที่19นะครับตอนที่มีกองทหารรัสเซียเนี่ยเข้ามาตั้งแคมป์ประจำการอยู่ในหุบเขานี้แล้วพวกเขาเนี่ยครับดันบังเอิญนะไปเจอกับตาน้ำพุธรรมชาติเข้าพอทหารที่กำลังป่วยเนี่ยลองเอาน้ำมาดื่มมาอาบใช่ไหมปรากฏว่าอาการเจ็บป่วยต่างๆมันหายไปครับจนเรื่องนี้ครับดังไปถึงหูของราชวงศ์รัสเซียทำให้ในช่วงปลายศตวรรษที่19นะครับน้ำแร่จากป่านี้ถูกนำมาบรรจุขวดและส่งออกขายไปทั่วทั้งจักรวรรดิก่อนที่เวลาต่อมาเนี่ยนะครับกิจการนี้จะถูกโอนมาเป็นของรัฐซึ่งปัจจุบันการส่งออกน้ำแร่เนี่ยครับก็ถือว่าเป็นเศรษฐกิจหลักของเมืองเลยนะเพราะว่าทำรายได้ให้เยอะมากครับและแน่นอนว่าเรามาถึงแล้วเราจะมาพิสูจน์รสชาติกันจริงๆนะฮะเขาบอกว่าเมืองนี้มันจะบรรยากาศแบบชื้นๆอย่างนี้นะฮะปรับไปจนถึงประมาณพฤษภามันมีต้นเขาเรียกว่าอะไรต้นโอ๊กเหรอต้นสนสูงมากนะครับคือบ้านดูเก่านะแต่ว่าบรรยากาศดีมากเป็นภูเขาเป็นหมอกไม่เคยมาเหมือนกันนี่เพิ่งมาครั้งแรกเดี๋ยวเขาบอกว่าน้ำที่เราจะไปเนี่ยครับไปเห็นนะมันคือน้ำแร่สำคัญของเมืองนี้คือเป็นน้ำแร่ที่ส่งออกไปหลายประเทศนะฮะแล้วก็มีแร่ธาตุสูงมากนะครับมีโซเดียมคาร์บอเนตอะไรพวกนี้แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะกินแล้วมันจะช่วยเรื่องแบบการย่อยระบบย่อยระบบต่างๆนานาแต่ก็อย่างที่รู้กันนะครับว่าแร่ธาตุสูงๆเนี่ยเรากินเยอะๆไม่ได้นะครับมันเป็นนิ่วนะ แต่ว่าแบบกินนิดหน่อยได้แต่ไอ้ที่เขาส่งออกมันคือต้องผ่านกระบวนการไปกรองไปปรับสูตรและให้มันแบบเป็นน้ำที่ดื่มได้ประจำนะแต่มีแร่ธาตุก็คือเป็นน้ำแร่นี่แหละอันนั้นก็คือที่เนี่ยดังนะครับน้ำแร่ที่บอนโจมี่เนี่ยเฮ้ยตื่นมาครับไม่ใช่ฮะมาครับ หลังจากที่โซเวียตนะครับผม ครับ โซเวียตยูเนียนนั้นล่มสลายนะครับในปี 1991 นั่นเอง ครับ นะครับผมเขาก็ได้สร้างโมนูเมนต์นี้ขึ้นมานะครับคนที่มาอยู่นะครับเขาเข้ามาอยู่ตั้งแต่ในช่วงจักรวรรดิรัสเซียแล้วนะครับไม่ใช่ ครับ โซเวียตยูเนียนแล้วก็เปลี่ยนถ่ายจากจักรวรรดิรัสเซียมาเป็นโซเวียตยูเนียนนะครับเขาได้สร้างตรงนี้เป็นที่อยู่อาศัยด้วยเป็นเหมือนรีสอร์ทแอนด์สปาเขาก็มาพักผ่อนกันแล้วก็ส่งออกน้ำที่นี่เป็นหลัก ครับ ไปให้ประเทศเพื่อนบ้านไปให้ยุโรปด้วยนะครับและหลังจากโซเวียตยูเนียนล่มสลายในปี 1991 ตรงนี้นะครับก็ซบเซาไปเลยแหละ เพราะว่าไม่มีใครเข้ามาสานต่อนะครับผมเศรษฐกิจก็พังนะครับ ครับ ในช่วงนั้นแล้วก็หลังจากนั้นก็เริ่มกลับมานะครับในการผลิตน้ำส่งออกน้ำเหมือนเดิมนี่เป็นโมนูเมนต์ของเขานะครับ Even in first century, because they found 7 large tubes where the samples of the water is found, and it dates back to first century. But
We had from 16th century we had Ottoman rule here. They occupied this area, and many Georgians were evacuated. They settled in other parts of Georgia. So they abandoned these waters, and after many years, people just forgot it and didn't know. Only in 19th century, when Georgia became part of Russian Empire, Russian troops had military basement here. And one day they were walking around, and suddenly they smelled sulfur, and suddenly they found warm water on the ground. It was spring water coming vertically by pressure out of the ground. And then he sent samples of the water to Moscow or Petersburg to the lab. They tested and found 16 more minerals in water. So it was a big discovery of that time because it had unique composition. This is how they started popularizing this water from 40s and 1894. They built first bottling factory, which is nearby. มันจะมีกลิ่น มีแบบซ่าๆแก๊สมีกลิ่นเลยอะแค่นิดเดียวพอแบบแก๊สแต่กลิ่นในขวดเนี้ยกับตอนกินอะไม่เหมือนกัน จริงๆถ้าเรามาดมเองเราไม่กล้ากินถ้าเขาไม่ได้บอกว่ากินได้นะครับ So they started bottling the water, added carbon dioxide for sparkling. So it's sparkling water. Usually it's not sparkling, but the bottles sold in the shops are sparkling because they added soda. ตืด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  เหมือนกินผงเหมือนกู้อ่ะแคลเซียมแมกนีเซียม เราต้องให้คนนั้นกินตืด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 อันนี้เลยแล้วบอกว่าแอะแอะมันซ่าแล้วคนสุดท้ายครับหมดขวด ก็รสชาติแปลกประหลาด แต่ว่านั่นแหละครับอย่างที่ผมบอกเขาไม่ได้เอาน้ำนี้ใส่ขวดปุ๊บแล้วก็ไปขายได้เลยเพราะมันต้องไปปรับสูตรเคมีน้ำให้มันเข้ากับร่างกายคนก่อนนะครับเพราะอะไรทำสูงเกินอีกอย่างรสชาติมันก็ไม่ได้อร่อย มันเค็มๆ แต่อันที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรอันที่เอาไปขายอ่ะมันไม่ได้มีรสชาติขนาดนั้น ไม่ได้มีรสชาติ ก็เหมือนน้ำเปล่า เหมือน น้ำแร่ที่เรากินโอเค น้ำแร่ว่าเราเดี๋ยวถ้าผมเจอข้างหน้าเดี๋ยวผมจะซื้อมาให้ชิม โอเค This is the flower powder. This is from the pine trees, which is very usually sold here. And this is like propolis from the flowers. They make the small balls. So this is a bee product and very good. We mix it with honey and we take it. So it's very rich nutritional food. อีกอย่างหนึ่งที่จอร์เจียเขาขายกันเยอะนะครับก็คือน้ำผึ้งนะครับถ้าเราขึ้นไปทางฟุไทซี่ครับตรงนั้นน่ะมันจะเป็นทางป่าเขาแล้วเขาจะเอามาออกมาขายตามบ้านตามเรือนเลยเอาออกมาวางไว้ข้างๆนะครับน้ำผึ้งที่นี่ก็ค่อนข้างที่จะโดดเด่นเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้โดดเด่นไปที่บ้านเนาะโดดเด่นเฉพาะบ้านเขาโอเค แล้วนั่งทับเท้าดูด้วย ยังไงอ่ะ ทับตีน
อยู่ด้วยกันเหรอ เฮ้ยมาเร็ว มาทำมา สีเหมือนเนาะ ทำมาทำมา เสร็จแล้วห้อง มา เสร็จแล้วห้อง มาเร็ว หัวแล้วครับมาเลยหัวได้ไงอ่ะเขาห่วงของเขาไม่ได้กับคนอื่นได้ไงเพิ่งเจอกันตะกี้นะเนี่ย ได้แล้วนั่งทับผมนานแล้ว เป็นตะคริวแล้ว นั่งทับเท้าอยู่นี่ใช่ ก็เป็นตะคริวเย็น ไปลุกได้แล้ว ถ้าอยากเห็นว่าบอโจมี่นะครับสวยขนาดไหนเนี่ยเราจะต้องขึ้นกระเช้าลอยฟ้าไปดูจากมุมสูงบนยอดครับซึ่งเราสามารถมาขึ้นเคเบิลคาร์กันได้ที่บอโจมี่เซ็นทรัลพาร์คนะเป็นสวนสาธารณะเก่าแก่ของเมืองนะครับมีความเป็นมาตั้งแต่ปี 1850 นะฮะโดยกระเช้าที่เรานั่งเนี่ยนะครับไม่ใช่กระเช้าใหม่ๆทั่วไปนะแต่เป็นกระเช้าทรงวินเทจครับสไตล์โซเวียตก็คือเก่าเลยแหละเปิดให้บริการมาตั้งแต่ปี 1962 นู่นเลยครับตัวกระเช้าเนี่ยจะพาเราค่อยๆไต่ระดับความชันขึ้นไปช้าๆแล้วเขาก็เคลมนะครับว่าพอไปถึงบนยอดเขาแล้วเนี่ยที่นั่นจะเป็นจุดชมวิวที่สวยที่สุดของเมืองครับอ่ะจะสวยจริงอย่างที่เขาว่าหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน ถ้าแม็กก็แปะละครับในนี้ ว้าวนี่ฮะเพิ่งสร้างเมื่อวานชอบเลยโอเคฮะไปพวกเราครับหน่วยหนึ่งนะครับมีแค่ไปและกลับเท่านั้นนะฮะนี่โยกโยกเยกนี่เราต้องยืนให้บาลานซ์เนี่ย ต้องยืนซะด้วย นี่เราต้องยืนให้บาลานซ์ ว้าว ระบบยืนจ้ะ ระบบยืน ยืนให้บาลานซ์ น้อย มาแล้วหนึ่งเขาปิดปุ๊บ พอแล้วผม โอ้ไปแล้วบ๊ายบาย จ่าเขามือเย็นมากค่ะตอนเนี้ย เขาตัดรอบพอดีแม่ไปก่อนละ นั่งอยู่ตรงนู้นมาเร็วนี่เดินแบบอาชุอาชิอาชุอาชิมาเร็วมาเร็ว ห้ามเข้าหรือเปล่า หรอ จะมีมารยาทแบบว่าไม่เข้า หรอไม่เข้าเขตหรอแง้มเขาให้เดินไปหา งับ มานี่มา กูปวยไหมเนี่ย อ้าว หูไม่มี แพนด้าป่ะ มันเป็นกูบอยไหม แพนด้าไหม หนาวเหรอ มาเร็ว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 โอเคโอ้ย เฮ้ยทำเป็นกูเลยวะใครสอนอ่ะฮะหมายที่มีใครมาสอน โอเคอ้าว โอ้โหฟันสวยกว่าสุดแล้วห้องนี้ ไปก็ฮู้ บกมือหน่อยค่ะ มีให้ขึ้นอีกชั้นหนึ่งฮึบฮึบฮึบสูงขึ้นอีกอ๋อเราขอบสามารถมายืนแล้วก็ถ่ายวิวสวยๆ ซ้ำหนึ่งสองซ้ำหนึ่งสอง ชี้ป้ายชี้ป้าย ย่าหนึ่งสองหนึ่งสอง นี่
ขอบคุณครับแล้ววัยรุ่นเขาทีเดียวพอเอาแบบธรรมชาติมันไม่ต้องเป๊ะมาก พี่เจนอะไร อะไรครับ พี่เจนอะไร เจนเบบี้บูมเมอร์โอเคฮะเราขึ้นรถแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะนั่งรถไปชมวิวรอบๆกัน จบสุดยอด จบเลย พูดอะไรฮะ เปิดได้ไหมจ้า คือภาษาอะไรเมื่อกี้รัสเซียเยี่ยมต้องอย่างนี้ป่ะ นี่นะเรียนมาใช้ทำงานทำการ ต้องถ่ายงาน โอ้มันจะหนาวมากนะคุณอาจจะแข็งตาย คนขับบอกจะกำลังพยายามพวกแกได้รับรู้ สาแก่ใจไม่ล่ะก็ฉันบอกแล้วว่าให้ดีเลิศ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  เรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวเราต่อไปจะไปที่หนึ่งที่ผมรีเควสเองในทริปนี้คือถ้ำวาเซีย แต่เขาบอกว่ามันจะเดินยากและเหนื่อยนิดนึงแต่เกิดว่าเดินไม่ไหวกับทางเดินได้ แต่คิดว่า เราทำได้ คิดว่าเราเดินได้อยู่นะเราน่าจะไปยากกว่านี้มาเยอะส่งไม่แน่ใจ เท้าลงมา โอเคเราแวะจุดพักนะครับ ที่เมืองแล้วก็จะไปซื้อกาแฟซื้ออะไรกันก็บอกว่าว้าวปราสาทใหญ่มากฮะเดี๋ยวคืนนี้เรามานอนแถวนี้นะครับเข้าห้องน้ำกันครับหลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าที่จอร์เจียเนี่ยเขาใช้จ่ายกันยังไงใช่ไหมต้องบอกก่อนนะครับว่าที่นี่เราสามารถใช้จ่ายได้แบบสะดวกนะฮะเพราะว่าหลาย ๆ ที่ครับเราไม่จำเป็นต้องใช้เงินสดสามารถใช้ U-Trip นะครับแตะและจ่ายได้เลยครับเพราะแค่มี U-Trip ครับเราก็ใช้จ่ายได้กว่า150สกุลเงินทั่วโลกและสามารถแลกสกุลเงินเก็บไว้ก่อนได้มากถึง10สกุลเงินนะแต่ถ้าเกิดที่ไหนนะครับจำเป็นต้องใช้เงินสดซึ่งจริง ๆ ก็ควรพกเอาไว้นะก็สามารถเอา U-Trip นะครับไปกดเงินสดจากตู้ ATM นะครับที่เขาแนะนำได้เลยโดยไม่เสียค่าธรรมเนียมนะฮะและระบบ Smart Exchange ของ U-Trip นะครับที่แลกเปลี่ยนสกุลเงินให้เราได้ด้วยเรทที่ดีที่สุดแบบอัตโนมัติพอเราเอา U-Trip ไปใช้ที่ไหนใช่ไหมครับก็จะได้รับการแจ้งเตือนประวัติการใช้จ่ายพร้อมโชว์อัตราแลกเปลี่ยนรายการฮะที่เราใช้ไปปุ๊บนี่ดูได้แบบเรียลไทม์บนแอปเลยนะไม่ว่าจะต้องเดินทางไปเที่ยวที่ไหนนะครับแค่มี U-Trip ติดตัวไว้เที่ยวสนุกใช้จ่ายสะดวกแน่นอนและนี่คือ U-Trip เราเดินมาร้านขนมปังอาร์เมเนียนนะครับเดินตามไกด์มาเขาบอกเผื่อคุณอยากเห็นก็เลยพามาดูอุ้ย This is bread. This specific type of bread, you see how thick. Oh. You can buy also it in Tbilisi, but it's wrapped in a different way. So this size, this is freshly baked here. This is all Armenian lavash. By the way, in this city, almost 30% of the population is Armenian. So, and in Armenia, there is everywhere they sell this bread, and here in Armenian communities. So also in Tbilisi, but this is newly and fresh baked. So let's take and try. Try. Just take it. นี่มาถึง It's now rolled and it's. ได้กินเลย I will not touch. You try that. Okay. Take it. We make wraps. เคี้ยวนุ่มเหนียวเคี้ยวมัน ชิลวี่ไม่เค็ม ไม่เค็มไม่หวานไม่เปรี้ยว It's less salty. Toast seal with the local cheese. ว้าว Cheese. ชีส ดีจัง ชอบน่ารักจัง Like อ่า put a bit of cheese inside. โอ้ให้กินหมดเลยน่ารัก So, guys, you take now lavash.
I did not do it correctly, but usually like that. งำอย่างนี้มา Very far. งึมเอ้ยแบ่งด้วย Можна сфоткатися? Hey, photograph Bialia. She would be happy to take it. And of course, usually we don't eat like that. We wrap vegetables, salad leaves, chicken or cheese inside. Hey, photograph Bialia. She would. เราเดินทางมาถ้ำวัดเสียนะครับแต่ว่าแวะกินข้าวก่อนตอนนี้ร้านข้าวอยู่ใกล้ๆกันไม่ไกลมากอันนี้น่าจะไว้ปลูกองุ่นนะฮะท่องเที่ยวเต็มที่โอเคครับที่นี่เขาจะมีไวน์ House Wine ก็ดูจากที่เขาปลูกเนี่ยตรงเนี้ยเขามีแบบว่า เก็บมาหมดละ แต่ว่าตอนนี้องุ่นยังไม่ครบก็น่าจะเป็นแบบทำเองนะครับที่บอกว่ารสชาติไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้แล้วก็จะเป็นไวน์แบบนี้เขามีให้ชิมเป็นโลโก้มาก แต่สีเข้มอยู่นะ ถือว่าน่าจะคาร์บอเน่เหมือนกันหมดแหละครับ เปรี้ยว ติดเปรี้ยวเลยฟรุตตี้ ๆโอ้อะไร พี่ร้านไม่ทานเปรี้ยวนั่นแหละ ใช่แต่กินได้ เปรี้ยว กินได้ ดรายเดี๋ยวลองถามพี่อีกทีแต่ว่าดูจากสีผมว่าดรายแน่ ไม่ขออะไรหรอปะจะมีการขอให้เราไม่ไว้ นี่ฮะปลาอะไรฮะอ๋อมันเป็นภาษาของเขาใช่ไหมปลาแมรูถึงแล้วนะครับนี่คือถ้ำวัดเซียนะครับเขาบอกว่าต้นนี้สร้างตั้งแต่ศตวรรษที่ 12คือตอนนั้นก็เป็นการแบบสร้างเพื่อแบบไว้หลบภัยอ่ะเหมือนสร้างไว้ป้องกันภัยก็คือเขาเจาะเนี่ยภูเขาเป็นห้องคือเราเห็นตอนนี้มันมี100 กว่าห้องนะฮะแต่ความจริงสมัยก่อนมีเป็นพันอ๋อเขามีรถนะฮะเขามีรถมาส่งถึงข้างบนนะฮะแล้วก็ข้างบนก็ถึงหน้าถ้ำเลยและนี่ฮะอีกแล้วโอ้ งับ นี่ มันให้มือเป็นด้วยนั่นอุ้ยไปไหนพี่ขาอ๋อผมคิดว่าทำอะไรละ
เอาเป็นเบียร์ครับ ใช่ปกติไอชื่อเนี่ย ใช่ มันเป็นยูเนสโกใช่ไหม ใช่ครับ ที่ไว้ถ้าหมักไวน์แต่วันนี้มันเป็น อัน เบี นี้ ยร์ เป็นเบียร์ตรงไหนฮะ น่าจะเป็นห้อง ของห้องนี้ บนู้นครับขึ้นไปดูไหมว่าข้างในเป็นไง ห้องหมักเบียร์เป็นห้องโล่งๆแต่ก็จะสันนิษฐานว่าใช้ห้องนี้ในการหมักเบียร์รองเท้าที่มันลื่น และที่ทุกคนเห็นตอนนี้ครับนี่คือมหานครใต้ดินที่ถูกสร้างขึ้นมาเมื่อหลายร้อยปีก่อนลองจินตนาการดูนะครับว่าในยุคที่จอร์เจียเนี่ยต้องทำสงครามและต้องหาที่หลบภัยจากกองทัพที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกอย่างมองโกพวกเขาจะไปหลบกันที่ไหนคิดว่าอาจจะหนีไปอยู่กลางหุบเขาซ่อนตัวกลางป่าแต่บอกเลยนะครับว่าคนสมัยก่อนเขาคิดแอดวานซ์กว่านั้นเยอะฮะเพราะว่าเขาเลือกที่จะใช้วิธีการเจาะภูเขาทั้งลูกครับเพื่อสร้างเป็นเมืองซ่อนเอาไว้ข้างในเลยและที่นี่คือวัดเซียเคฟมอนัสเทอรีครับเป็นเมืองถ้ำที่เริ่มสร้างตั้งแต่ศตวรรษที่ 12นะครับโดยกษัตริย์จอร์จที่ 3แต่คนที่มาสานต่อและขยายสเกลจนกลายเป็นมหานครใต้ดินจริงๆเนี่ยนะครับก็คือลูกสาวของเขาครับซึ่งถือว่าเป็นผู้หญิงที่ทรงอิทธิพลที่สุดในประวัติศาสตร์ของจอร์เจียนั่นก็คือราชินีทามาและในอดีตนะครับที่นี่เคยมีห้องหับมากกว่า 6,000 ห้องเลยนะเจาะลึกลงไปในหน้าผาถึง 19 ชั้นซึ่งก็สูงพอๆกับตึกใหญ่ๆตึกนึงเลยซึ่งบอกเลยนะครับว่าสมัยก่อนเนี่ยโอ้โหข้างในนี่มีครบทุกอย่างนะมีโบสถ์มีห้องนอนมีห้องประชุมมีแม้แต่ห้องเก็บไวน์ครับทุกคนคิดดูและยังสามารถจุคนที่อยู่ข้างในได้เป็นหมื่นๆคนนะและที่พีคคืออะไรรู้ไหมในสมัยก่อนครับจะไม่มีใครรู้เลยนะครับว่าในภูเขานี้ครับมีเมืองซ่อนอยู่ด้วยเพราะว่าถ้ามองจากข้างนอกจะเห็นเป็นแค่ภูเขาธรรมดาลูกหนึ่งเท่านั้นเองนะจนกระทั่งมันมาเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ครับแรงสั่นสะเทือนมหาศาลทำให้หน้าผาด้านหน้าถล่มลงมาครับเมืองที่เคยถูกซ่อนไว้เป็นความลับเนี่ยก็เลยถูกเปิดเผยออกมาให้โลกเห็นแบบนี้ครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็หลงเหลือโครงสร้างถ้ำให้เราดูแค่หลักร้อยห้องเท่านั้นนะครับ เหนื่อยไหมคะ สนุกมาก สนุกมากเลยครับผม เราไม่เหนื่อยเราไม่เมื่อย ผมเคยเห็นจะเป็นเหมือนเสียมเหมือนเอาไว้ตอกเข้าไป ก็ทำเป็นรู เขาทำเป็นรูครับอันนี้ human made หมดเลย man made หมดเลยครับ ๆ คนเป็นคนเจาะทั้งหมดเลย แต่คือมันก็ไม่ได้มีแบบ ไม่ได้มี ศิลปะอะไรข้างในไปแบบทำโล่ง ไม่เลยครับเป็นถ้ำโล่งๆแล้วเขาก็มาสันนิษฐานอีกทีหนึ่งเอาจริง ๆ แล้วบางทีเขาก็ไม่รู้ด้วยซ้ำครับว่า ๆอืม มันใช้แบบนั้นจริง ๆ หรือเปล่า อืม เขาก็ใช้ ดูจากหลักฐาน ใช้จากหลักฐานแล้วก็สันนิษฐานอีกทีหนึ่งนะครับ โอ้โหทุกคนยิ่งใหญ่มากเขาแบบเจาะภูเขาทั้งลูกครับเป็นห้องเนี่ยเยอะมากนะครับและที่เราเห็นมันคือเสี้ยวหนึ่งของสมัยก่อนเพราะสมัยก่อนนี่คือเขาบอกว่าเจาะเป็นแบบหลายพันห้องอ่ะหลายพันห้องหน้าภูเขาอ่ะไม่รู้ว่าใช้คนเท่าไหร่แต่ว่าคือมันก็น่าจะอพยพคนทั้งเมืองแหละแต่ที่เห็นเป็นรั้วๆนี่คือเขาก็มาทำไว้สำหรับท่องเที่ยวแล้วนะให้มันเที่ยวง่ายขึ้น เส้นทางดำเนินเรื่องนะครับก็จะเป็นมองโกก่อนนะครับมองโกเข้ามานะครับก็จะกลายเป็นเติร์กหรือว่าเซลจุกเติร์กนะครับที่เราได้ยินกันหลังจากนั้นก็เติร์กกลุ่มเนี้ครับก็เขาก็เปลี่ยนนะครับกลายเป็นออตโตมันนะครับหรือว่าจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับหลังจากนั้นที่เข้ามายึดตรงนี้ต่อก็คือชาวเปอร์เซียนะครับในยุคศตวรรษที่ 15นะครับเขาได้มาขโมยนะครับหรือว่าที่เราเรียกกันว่าปล้นสะดมนะครับเลยไม่มีอะไรหลงเหลืออยู่ในนี้แล้วนะครับ These are bread baking ovens. So they used to make fire down. Fire needs oxygen to continue, right? This pipe is to ensure oxygen. It's carved here to ensure oxygen. They had some iron or any other metal cover, net, and they put the bread there, and bread was baked on that. Most probably they had also something to cover it. So most of them were used for bread baking ovens. มันอาจจะมองภาพไม่ออกอาจจะต้องจินตนาการนะครับเพราะว่าเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าไอ้หลุมนี่คืออะไรบางคนเห็นก็อาจจะบอกว่าเป็นห้องน้ำก็ได้ใช่ไหมครับบางคนเห็นก็อาจจะเป็นที่ทำไวน์ก็ได้
นะครับมันเป็นไปได้หมดนะครับตรงนี้เป็นอะไรถ้าผมมองครั้งแรกผมมาเป็นรางน้ำนะฮะแต่จริงๆแล้วนะครับเขาเป็นโต๊ะอาหาร And I mentioned that it's a refectory. Refectory means the monks' dining room. Imagine how they were eating. They were sitting here. They had food. here So that was a table. It was enough. So small table, the lower one, and they were eating. They had bread baking here, kitchen and warehouse inside. 15,000 คนนะครับ 15,000 คนที่อยู่ที่นี่ ทั้งหมดเลย ทั้งหมดนี่นะครับ 6,000 ห้องมีคนอยู่โดยประมาณ 15,000 คน ไม่ใช่เลขที่ exactly นะครับ แต่ว่า ประมาณ เลขประมาณนะครับ 15,000 คน Traditional way of Georgian wine, how we keep it, it's underground. Now you see the remains of the clay pot. Why we keep wine in the clay? Clay is natural antibacterial. When you keep wine inside, the clay takes all the bacteria inside, so the pure wine is left inside the clay vessel, we call it kvevri, and it's always underground. Why underground? Because there is 12 to 15 degree, which is ideal for wine fermentation. These rooms were used as warehouses. So they pushed the grapes here. Usually they had here something built with the stones. They pressed it, and the juice of the grape was dipping down. So the juice of the grapes is pouring down, and then we take this juice and pour inside the clay vessel underground. But all the remains which are pressed, we take in Georgia only. Other countries don't use it. We take all these remains, pips and skins. We pour inside the juice, and in this way we make Georgian wine, which is stronger by color and by taste because we mix together grape skins and grape juice. คนก็เข้าไปแล้วก็เหยียบเสร็จเราก็จะได้ผลผลิตก็คือน้ำองุ่นไหลออกมาทางนี้ครับรูจะอยู่ตรงนี้แล้วตรงนี้เป็นที่พักน้ำองุ่นพักน้ำองุ่นเสร็จอันนี้เล็กกว่าใช่ไหมครับเขาก็จะตักออกมาแล้วก็ไปไว้ในนู้นนะครับหลังจากนั้นก็เอาไปเก็บข้างบน เป็นห้ อ๋ อ อง ห้องแบ็กสมิธเหรอไปตีเหล็กตีของตีอาวุธ บ้านนี้เหมือนฟังก์ชันเดียวกัน โอ้โห จริงๆมีห้องข้างล่างอีกที่ใช้เป็นฟังก์ชันนี้ เยอะมาก เพราะว่าเขาทหารก็น่าจะเยอะเขาอยู่กันตั้งประมาณ ต้องทำไว้สู้เลยศัตรูมาก็เห็นเนี่ยเห็นปะศัตรูมาก็เห็น ไม่ใช่แค่อาวุธนะหมายถึงพวกแบบเกราะป้องกันเฮลเมต เนี่ย You Sa see tumang lang the ako. caves Hey. underground on the other side as well. ทางมันจะเป็นแบบขึ้นลงตลอดเวลานะ คือสมัยก่อนเราก็ทำเป็นแบบลายชั้น ถ้าเทียบก็คือเหมือนคอนโดยักษ์อพาร์ตเมนต์ยักษ์ที่ทำจากหิน โอ้โหเขาเจาะถ้ำ นานคือว่าตรงนี้ตอนแรกมันไม่มีน้ำเลยควินทาม่าเขาก็เลยขอพรนะครับจากพระคริสต์ท้ายสุดแล้วน้ำมันก็ไหลออกมานะครับแต่จริงๆแล้วในความเป็นจริงแล้วครับมันมีท่ออยู่ตรงนั้นนะครับต่อไปที่ผมบอกว่า 3.5 กิโลเมตรแต่ว่าทางมาก้าบอกว่า 7 กิโลเลยนะครับที่ไปนำน้ำเนี่ยเข้ามาตรงนี้นะครับน้ำนี้สะอาดนะครับผมสามารถทานได้ ก็คือแล้วเขาก็เอามาไว้ในนี้ เอาเขานำจาก ตรงนั้น ในอ่างอันนี้นะครับ
มาไว้อยู่ในทางนี้แล้วนะครับ ชิมได้ ชิมได้ครับ ถ้าใครอยากชิม ครับผม กลับบ้านได้นะ จะกลับมา โอเคล้างมือก่อนนะน่าจะเค็มเมื่อกี้เดินขึ้นมาเรามาลองเทสน้ำในบ่อนู้นนะครับเอาหนึ่งสองอร่อยกว่าโมโจมี่ครับไปได้ฮะอร่อยกว่าโมโจมี่ไม่มันน้ำเหมือนน้ำฝนน้ำสะอาดทานได้แหละใช่ครับเป็นสปริงวอเตอร์น้ำธรรมชาตินั่นแหละครับเนี่ยมันก็น้ำปกติ ก็น้ำทั่วไปเลย น้ำแบบ น้ำสะอาดด้วย น้ำบ้านเราอ่ะปกติเลยใช่ โอ้เขาก็เจาะเยอะเหมือนกันนะ สร้างเป็นแบบห้องโถงใหญ่ๆครับ เขาบอกว่าตรงนี้แหละครับเป็นจุดเชื่อมต่อที่จะไปยังห้องอื่นๆนะครับอีก 6,000 ห้อง อ๋อ เดี๋ยวเปรียบเทียบกับที่อุเบรซิเคนะครับ ก็จะมีบางที่เนี่ยที่เขาปิดไว้ไม่ให้คนเข้านะครับ โอ้ปวดหลังนะ And the tunnel continues. อ๋อนี่ไว้ซ่อนตัวเหรอ โอ้โห ยาว หน้าทางออกจริงด้วย นิดเดียวเอง เชลเตอร์ This is just a decorated ceiling of the shelter. This room. และเขาก็มา อยากมาไหมคะเที่ยวกับโอริโก พี่วานถ่ายประจานเร็วAE มันต้องอยู่ออฟฟิศสิให้มาถ่ายประจานลื่นนะก็จะขำให้ข้าวทุกคนรู้อยู่แล้วจับลาวอยู่ข้างบนนี่แหละครับอุ้ยเย็นนะโอ้ย โอ้ย นี่ฮะเราลงมาจากนู้นครับ ทางดีมีเซเว่น โอเคไหมฮะ สบาย ถ้าไม่หมายถึงว่าสถานที่แบบ อ๋อ เจ๋งเนาะ แบบขุดเป็นช่อง เหมือนสรรหาสร้าง ๆ จริงๆ อ๋อตรงนี้ก็ทำเป็นช่องๆหมดเลยนะ มีโอ้สวยมาก นี่ที่เมื่อกี้ผมบอกว่าที่เนี่ยทางดีมีเซเว่นนะ มีเซเว่นจริงๆ แต่ว่าปิด มีจริงนะ ไม่ได้พูดเล่น ขายเนี่ย มีขายน้ำผึ้งไอศครีมโคลดริงก์เห็นปะมีซิวเนียร์ด้วยแต่ปิด เพราะว่าช่วงนี้ไม่เป็นให้ไฮซีซั่นนะฮะของหมดตู้ หมายถึงออฟฟิศนี้เหรอหรือหมายถึง โอ้ทางลงเป็นแบบอุโมงค์นะฮะ ก็คือจริงๆถ้าใช้ขึ้นก็ได้แหละ แต่ว่าตอนขึ้นเราใช้รถนะครับ ตอนลงก็ใช้วิธีการเดินลงผ่านทางอุโมงค์อีกแล้ว โอ้อุโมงค์แคบเอ๊ะและนั่นเองครับ สาวผู้แข็งแกร่ง เธอได้ฟันฝ่าถ้ำ กลัวอะไรเลยนะกลัวลื่นปื๊ด ไม่เป็นไร เป็นค่ะ และ กางเกงสีขาว ต่อไปขอเชิญพบกับ AE สาวผู้นั่งทำงานที่ออฟฟิศเป็นประจ ดีๆมีให้อยู่ไม่อยู่อะไรกันวันนี้เนี่ยมีความสุขมากเลยค่ะพี่เราดูมีความสุขนะคะดูมีความสุขเนี่ยพี่เอามาทำอะไรอย่างเงี้ยพี่มีความสุขมากค่ะไปได้แล้ว ำ
ไปดิถึงแล้วนะครับวู้ฮู้คนสมัยก่อนนี่เขาคิดวิธีนี้สุดยอดจริงนะ ร้อนเลยอ่ะ เจาะภูเขาทั้งลูกนะฮะ จริง แต่ว่าก็คือสุดท้ายก็โดนยึดอยู่ดี แต่คือมันก็เห็นศัตรูจริงแหละ แต่ว่าถ้าศัตรูมาโหดก็เข้าใจได้ว่าอาจจะสู้ไม่ไหว แต่เป็นต้นประกายใช่ป่ะทุกคนมีช่องหมด แล้วค่าศึกบุกมาก็ถือว่าได้เปรียบทางยุทธศาสตร์นะฮะต้องภูมิศาสตร์สิโหมาดูจริงๆเขาบอก13ชั้นนี่คือสูงมากนะฮะเนาะมันมีอยู่ใต้ดินด้วยนะเขาบอกแต่ว่าเหมือนมันถล่มไปบ้างแล้วโอ้สูงจริงนะฮะคือแค่อยู่เริ่มต้นก็สูงแล้วอะเหนื่อยแค่ไหนก็ไม่ลืมที่จะเลิศหันมาดูเดี๋ยวไปแนบคลิปที่เขาประจนภัยเมื่อกี้ให้ดูว่าเป็นไง แล้วก่อนที่จะมานั่งเลิศอยู่ตรงนี้ สภาพเมื่อกี้เป็นยังไงไหนโอ้ยมันเชื่องจังอะ ไม่ค่อยได้เจอแมว อะไรครับโอ้ยพุ่งมาหาเหรอครับแมวก็มาหาหมาก็มาหามาหากันหมดถึงแล้วนี่คือป้อมราบาตินะครับแล้วเราก็มานอนข้างในป้อมเลยนะข้างในคือมีปราสาทตั้งแต่แบบเขาบอกมีตั้งแต่ยุคกลางนะฮะผมก็ลองมาเขตป้อมเลยนะโอ้นี่เราอยู่ภายในกำแพงของแบบปราสาทของตัวป้อมเลยนะจริงๆตามโปรแกรมเราน่าจะเที่ยวป้อมวันนี้นะแต่ว่ามาถึงมันปิดพอดี6 โมงแต่เราก็นอนในเขตของป้อมนะครับแต่อาจจะไม่ได้เข้าไปดูข้างในปราสาทซึ่งจะไปพรุ่งนี้แทนนะนี่คือหน้าของคนที่กินชาคาปูรีมาเป็นเวลา5 วันติดแล้วนะครับนี่ฮะ อย่างน้อยก็มีไก่ทอดนะวันนี้ก็มีไก่ทอดทุกวันนะเหมือนไก่ทอดเกลือเลย เฮ้ยผมมั่นใจว่าเค็มผมรู้พื้นฐานของที่นี่นะครับก็ดี เอาเหรอ เดี๋ยวพาไปเดินเขาอีกนะ ไม่เอา เอาหน่อย ไม่ว่าง นี่ ติดลูกค้า หน้าเขามีความสุขเนี่ยครับคนพวกนี้เขาเอาอีกเอาอีกถ้าใครอยากให้เขามาเดินด้วยอีกนะครับคอมเมนต์เข้ามา ถ้ามีคอมเมนต์หนูขอเดี๋ยวเขาหนูขอเดี๋ยวเขาให้ขอแล้วกลับให้นี่ครับเป็นเกี๊ยวก็คือลักษณะจะเหมือนคิงคารีนั่นแหละคิงคารีจะเป็นอย่างนี้นะจับอย่างนี้แต่ว่านี่มันแบบเขาทำเป็นชิ้นมาให้แบบไส้อะไรก็ไม่รู้ชิ้นไม่รู้น่าจะเนื้อนะน่าจะเป็นเนื้อไงแต่ประมาณนี้
เทคสองเชิญค่ะเชิญค่ะ Hi dog โอเคครับ นี่คือหน้าโรงแรมนะฮะเราอยู่ภายในป้อมเลยเห็นไหมนี่ตอนเช้า แล้วก็มีน้องหมาโอ้ยนอนให้อันนอนโออีกแล้ว หนูด้วย หนูด้วยอย่าทะเลาะกัน โอ้ เกินไปโอ้ดูทำหน้า เอ้ยทำหน้าตาทำตาน่ารัก อย่าทะเลาะกัน เอาอยากกัดหัวเพื่อนลูก นะ อ้าว อ่ะ ขี้ เฮ้ย ฉา เฮ้ย ใช่แล้วขี้ฉาอย่าตีกันลูก เป็นที่รักเหรอ เป็นที่รัก มาอีกแล้ว นอนให้เลยเก้าทุ่ม หมาที่นี่แบบแบบทุกแทบทุกตัวแบบจะแบบมาถึงปุ๊บบางตัวก็แบบเลเวลออนสูงสุด นอนหงายให้ นี่ นี่เอ้ยวันนี้เรามีไกด์นะครับโลคอลซึ่งแนะนำโดยไกด์ของที่นี่โดยไกด์ที่ไทยอีกทีหนึ่งนะครับใช่ไกด์ซ้อนไกด์ซ้อนไกด์นะครับวันนี้เรามี3ไกด์ก็ไกด์ไปพร้อมคณะนะครับวันนี้ก็จะมีบอดี้การ์ดนะครับที่เราจ้างมาด้วยถ้าใครคิดว่าปราสาทส่วนใหญ่น่าจะมีแค่โบสถ์คริสต์หรือว่าป้อมทหารใช่ไหมงั้นต้องลองมาดูที่นี่ครับที่นี่คือปราสาทราปาติที่นี่เขาสร้างขึ้นนะครับตั้งแต่ช่วงศตวรรษที่ 9 นู่นนะฮะเพราะว่าเขาต้องการป้องกันเส้นทางการค้าระหว่างจอร์เจียแล้วก็ตุรกีแล้วพอเวลาผ่านไปหลายร้อยปีครับก็โดนมหาอำนาจหลายๆชาติผลัดกันเข้ามายึดครองไปมาครับซึ่งความเจ๋งที่ทำให้ปราสาทนี้มันแปลกและไม่เหมือนใครคืออะไรรู้ไหมคือมันไม่ได้เป็นแค่ป้อมหินธรรมดานะแต่มันเป็นศูนย์รวมของหลายวัฒนธรรมเอาไว้ในที่เดียวกันนะอย่างพอเราเดินเข้ามาข้างในปุ๊บเนี่ยจะเจอทั้งโบสถ์คริสต์นะครับแล้วก็มีมัสยิดของอิสลามตั้งอยู่ข้างกันภายในกำแพงเดียวกันด้วยนะซึ่งภาพนี้เนี่ยแหละครับที่ทำให้เราเนี่ยเห็นถึงการเปลี่ยนผ่านอำนาจในแต่ละยุคและเขาเนี่ยผลัดกันเข้ามายึดครองนะครับและหลายคนเนี่ยพอมาถึงแล้วอาจจะสงสัยใช่ไหมว่าทำไมปราสาทมันดูใหม่จังก็คือว่าในปี 2012 เนี่ยนะครับรัฐบาลจอร์เจียเนี่ยเขาทุ่มงบก้อนใหญ่นะครับบูรณะที่นี่ขึ้นมาใหม่เพราะว่าตั้งใจจะทำให้ออกมาแบบสวยแล้วก็สมบูรณ์แบบที่สุดเพื่อให้เราได้เห็นชัดๆว่าในอดีตที่นี่มันเคยยิ่งใหญ่ขนาดไหนนั่นเองทุกคนเดินมาแล้วก็น้องก็เดิน เขามีโชว์ตลอดเวลาข้างหน้าเราคือสุเหร่านะสวยมากอันนี้กำลังจะเข้าไปข้างในฮะที่เขาเล่าว่ามันจะมีการเปลี่ยนจากแบบโบสถ์เป็นมัสยิดใช่ไหมแต่ว่าจะมีบางอันนะอย่างเนี้ยเปลี่ยนจากมัสยิดเป็นโบสถ์นะครับหยุด stop หยุดเลยมานี่เฮ้ยอะจกพุงหมาละอะจกพุงหมาจกพุงนะกระจกพุงนั่งเหมือนไอ้โม่เหมือนกันคนนั้นเฮ้ยงับมือกูทำไมเฮ้ยโอเคกางเกงดำก็ขาวได้กางเกงขาวก็ดำ นี่กำลังขึ้นข้างบนนะครับหอคอยตรงตัวแคสเซิลสวยมากเลยอ่ะเพิ่งเห็นวิวรอบๆแบบสวยจริงนี่คือ
อันซีนมากแล้วเพราะปกติคนมาจอร์เจียกันก็ไม่ได้มาโซนนี้กันเท่าไหร่นะหมายถึงว่าคนจากแถวบ้านเราอะนะมาถึงตอนกลางคืนไม่เห็นว่าแบบรอบๆเมืองเป็นหิมะหรือว่ามันเพิ่งตกอ๋อไม่นานเมื่อวานยังไม่เห็นเลยนะขาวเลยอะไกด์บอกว่าปกติไม่มีคนไทยมานะครับโซนเนี่ยที่เราอยู่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นวาสเซียเมื่อวานหรือว่าที่นี่คือคงเคยมีคนมาแหละแต่ถ้าเป็นกรุ๊ปทัวร์หรืออะไรอ่ะอาจจะยังไม่มีนะฮะนะสวยมาก The older times they had grinders. It is the grinder for the herbs. ตรงนี้ก็จะเป็นวัวอยู่นะครับ คนก็จะอยู่ตรงนี้ทำอาหารอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะทำให้เกิดความอุ่นขึ้นมาในห้องนะก็เป็นความรู้ใหม่นะครับ มันก็จะเกิดในช่วงแบบเป็นเขาเรียกว่าเป็นชาวภูเขาที่จริงชาวเผ่าเขาคอเคซัสนะครับในช่วงที่เราก่อนขึ้นมาที่อนานูรีพวกนั้นนะเมื่อก่อนก็มีชาวภูเขาอยู่นะครับหรือว่าชาวเทือกเขาคอเคซัสเนี่ยเขาก็อยู่ตรงนั้นข้างบนนี้ก็อยู่เหมือนกันนะครับ นี่กำลังเดินขึ้นมาสูงเรื่อยๆนะครับใกล้จุดสูงสุดจริงๆสูงสุดคือบนนั้นแต่เหมือนเขาไม่ได้เปิดให้ขึ้นมั้งที่มีธงนะอันนี้คือทางเดินที่ดูก็รู้ว่าลื่นนะครับ สรุปขึ้นได้นะ มีบันไดวนขึ้นไปอยู่โอเคไปจุดสูงสุดของที่นี่กันเป็นบันไดวนนะและก็มาถึงข้างบนสุดแล้ววิวสันสวยมากแต่ลมแรงนะฮะนี่คือจุดบนสุดของเมืองนี้เนี่ยผมบอกแล้วว่าจอร์เจียยังมีที่สวยๆนะครับที่เราส่วนใหญ่อาจจะยังไม่เคยมากันอีกนะครับสวยมากจริงฮะโอเคทุกคนเดี๋ยวเสร็จจากที่นี่ครับเราจะมุ่งหน้ากลับไปสู่เมืองหลวงเทบิลิซีนะครับก็จริงๆมีหลายจุดที่เราจะไม่ได้ไปเนาะเดี๋ยวเราก็ไปดูกันเพราะว่าคณะก็หลายคนเพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกันนะฮะไปนั่งรถออกมาประมาณชั่วโมงกว่านะครับถึงแล้วนี่คืออะไรก็ไม่รู้นะครับเป็นพริกหยวกแล้วก็มีข้าวข้างใน ข้าวเอาไปผัดกับหมูเนื้ออะไรอย่างนี้ แล้วก็ไปต้มอีกทีนึงแล้วก็ไปยัดไส้ปาปริก้า นี่ฮะส่วนนี้ครับคือไก่ไม่เกียมฮะเดี๋ยวให้เอิญอธิบายเมนูนี้ให้ฟังนะคือเป็นข้าวแต่ว่าไม่มีช้อนเหมือนเดิม ใช่ อ้ำเข้าไปแล้วบอกว่า ถูกต้องเลย หรอรสชาตินี้เลยเหรอ แบบนี้เลยแต่ว่าปกติจะกินแบบว่ามีซาวครีมด้วย แต่อันนี้มันเหมือนไม่มีเนื้อ จืดๆแต่ว่าแปลกๆ
กินไว้ให้รู้จุกรูนะ ตอนนี้หิมะตกนะฮะ เดี๋ยวเราขึ้นรถต่อยาวๆนะครับ ไปเทบิลิซีนะครับเมืองหลวง เย้ถึงแล้วนะฮะ มันก็อยู่เมืองหลวงแล้วนะครับที่เทบิลิซีเดี๋ยวจะไปขึ้นกระเช้านะครับ ไปด้านบนไปหามาเธอออฟจอร์เจียกัน ซึ่งผมเคยไปมาแล้วแหละ แต่ว่าข้างบนก็จะมีคนแบบไปยืนแบบเดินเล่นมีขายของ โอเค ผมยังไม่เคยขึ้นเคเบิลคาร์ที่นี่นะฮะ เพราะว่าตอนมาคราวที่แล้วอะนั่งรถขึ้นไปเลยครับแล้วเรากลับมาแล้วฮะ ที่นี่คือ ทบิลิซี ใช่ นี่ฮะว้าว นั่งได้กี่คนนะ ว้าวเดี๋ยวนี้คือเมืองวิวทิบิลิซีนะครับ เฮ้ยเขาเล่นเพลงชาติไทยเหรอ ต้องให้แล้วแหละ เฮ้ย ลงทุนขนาดนี้ต้องให้แล้วแหละ คนไทยปุ๊บไงตื่นเพลงชาติเลยแล้วเล่นเสร็จเราต้องยืนแล้วเราต้องยืนตรงเลยนะเพราะเราไปไหนไม่ได้แล้ว เล่นเพลงชาติอะคือแปลว่าเฮียแกนี่น่าจะซ้อมมาทุกชาติดูทรงแล้วใครมาเที่ยวก็คือแบบได้หมดแล้วเขาบอกว่าที่นี่จะมีคนถือนกนะครับแล้วเขาจะเอามาวางบนไหล่เราเมื่อวางปุ๊บเสียตังค์ปั๊บครับแล้วมาดูกันว่าใครจะเป็นอยู่ข้างหน้าเราใครจะเป็นผู้โชคดีอะเราจะผ่านไปยังไง เขายืนลุมขนาดนั้นเราต้องมีตัวรอดเราลดธงชาติไป4 รอบแล้วเนี่ย 4 รอบแล้ววันนี้ยังไม่ได้เดินไปไหนเลย พอแล้วลุงเดี๋ยวจะเดินละ ไปอิ่มเดินนำหน่อย เดี๋ยวหนูไปอีกทีละ แล้วคือข้างทางบนเนี่ยครับเขาก็จะมีแบบของที่ระลึกขายเนี่ยบางคนก็เดินมาซื้อได้ และตรงนู้นครับนั่นคือ Mother of Georgia นะครับก็ในมือเนี่ยเขาบอกว่า Mother of Georgia จะถือวายกับดาบใช่ไหมถ้ามาแบบมิตรก็ให้วายถ้ามาแบบศัตรูก็เอาดาบนั้นไปจ้า นี่น่าจะเป็นจุดที่บอกนิสัยใจคอของคนจอร์เจียได้ชัดเจนที่สุดนะฮะรูปปั้นที่เราเห็นอยู่ตอนนี้มีชื่อว่า Mother of Georgia ถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่ปี 1958 เพื่อฉลองที่เมืองทบิลิซีนะครับมีอายุครบ 1,500 ปีเป็นรูปปั้นผู้หญิงใส่ชุดพื้นเมืองที่สูงถึง 20 เมตรถามว่าเธอคือใครนั้นก็ต้องบอกก่อนครับว่าไม่ได้มีตัวตนอยู่จริงนะแต่เขาตั้งใจสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นตัวแทนจิตวิญญาณของคนจอร์เจียครับลองสังเกตดูที่มือของรูปปั้นนะครับมือข้างหนึ่งจะถือดาบส่วนอีกข้างหนึ่งจะถือชามไวน์เอาไว้ดาบเนี่ยครับสื่อถึงการที่จอร์เจียเนี่ยต้องคอยสู้รบกับข้าศึกที่มารุกรานอยู่ตลอดเวลาซึ่งเขาก็พร้อมจะสู้ยิบตาแบบไม่ยอมถอยส่วนชามไวน์ครับคือมืออีกข้างซึ่งหมายถึงการต้อนรับขับสู้ครับคือถ้าใครมาดีมาเป็นเพื่อนเขาก็พร้อมจะมอบไวน์ให้เพื่อดีตอบนั่นเองนะส่วนใครมาร้ายครับก็แน่นอนฮะเจอดาบอีกฝั่งหนึ่งนั่นเอง
อ๋อและอีกเรื่องหนึ่งครับการที่เขาเลือกใช้ไวน์มาเป็นสัญลักษณ์เนี่ยครับมันมีเหตุผลนะเพราะเวลาเราพูดถึงไวน์เนี่ยหลายคนจะนึกถึงพวกฝรั่งเศสอิตาลีใช่ไหมแต่ในความเป็นจริงนะครับหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าประเทศที่เป็นต้นกำเนิดของการทำไวน์เนี่ยคือพบที่จอร์เจียนี่แหละครับประวัติศาสตร์ของเขานะครับย้อนกลับไปได้ถึง 8,000 ปีเลยนะแถมวิธีการทำของเขาเนี่ยก็ไม่เหมือนใครด้วยนะครับเพราะว่าคนที่นี่จะหมักไวน์ลงในไหดินเผาที่เรียกว่าเคฟรีและฝังลงไปในดินนะครับซึ่งในปัจจุบันปี 2013 ยูเนสโกได้ประกาศขึ้นทะเบียนให้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมของโลกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แม่ปกป้องเมืองอยู่นะครับ ถือวายกับถือดาบเลือกเอาว่าคุณจะเอาวันไหนครับ นึกว่ารูปมีรูปอื่นไหมมีก็มีอุ้ยน่ารักอ่ะ เขาให้ฟรี ได้อีกแล้ว อ้าว เฮ้ย อ้าว เขาถ่าย2 ใบเลย ขยันซะด้วย Murder of the ที่ถ่าย โอ้โหแป๊บนึงนะ นี่ขนาดโดนแอบถ่ายแล้วเนี่ยขนาดโดนแอบ พี่ถ่าย มาเธอตัวจริง ได้2 ใบ มีมาเธอตัวจริง เป็นเวอร์ชันแก่ พวกมา ใครมีคิวเป็นไอ้ห้องหมด เร็ว มีคิวเป็นห้องหมด ๆพวกมาเอ้ยเรียบร้อยนะเดี๋ยวเราจะลงข้างล่างกันแล้วนะครับ เมื่อกี้ก็ไปถ่ายรูปคุณแม่มาเสร็จแล้วถ้าใครอยากซื้อของเนี่ยก็ซื้อตรงนี้นะฮะแต่เดี๋ยวเขานัดเวลาลงเราจะไปที่โบสถ์ต่อครับไปโยและนี่คือ Trinity Church นะครับเขาบอกว่ามันเป็นโบสถ์ที่ใหญ่อันดับที่3ในโลกใน ใช่ หมวดคริสเตียนออร์โธดอกซ์ ใช่ครับ จริงๆผมไม่เคยมา เคยถ่ายจากไกลๆไม่เคยมาถึงตัวสถานที่จริงนะแต่วันนี้เราจะเข้าไปดูกันแต่เหมือนว่าเนี่ยเขาจะปิดหมายถึงว่าไม่ มีพิธี เอ เพ อ ราะว่ามันใกล้อีสเตอร์ ใช่แล้วจริงๆเหมือนวันนี้เขาบอกวันนี้มันเป็นวันอะไรเนี่ยนะเป็นวัน วันที่ 9 เมษายนก็คือเป็นวันสำคัญเพราะว่าเป็นวันเอกภาพแห่งชาติ ก็คือจอร์เจียประกาศความเป็นเอกราชจากโซเวียตในปี 1991 ใช่แล้ววันนี้ก็เลยเป็นเหมือนวันฟิลวันหยุดแล้วเขาก็ไปข้างนอกเมืองกัน อันนี้สวยจริงไม่ล้อเล่นแบบผมมาดูใกล้ๆปุ๊บตัดเห็นไหมมันมีความแบบหลายเลเยอร์อะ ที่นี่มีชื่อว่าวิหาร Holy Trinity แห่งทิบิลิซีเป็นโบสถ์ประจำเมืองนะครับที่สร้างขึ้นเมื่อปี 1995 และเสร็จสมบูรณ์ในปี 2004 คือโบสถ์เนี่ยครับมีความสูงถึง 101 เมตรนะและจุดเด่นสำคัญเลยก็คือโดมสีทองอยู่ด้านบนฮะทำให้ไม่ว่าเราจะยืนอยู่มุมไหนของเมืองนี่ครับเราจะเห็นมหาวิหารนี้อย่างชัดเจนนะจุดประสงค์หลักที่เขาสร้างขึ้นมานะครับคือเพื่อเฉลิมฉลองครบรอบ 1,500 ปีของคริสตจักรจอร์เจียและครบรอบ 2,000 ปีของศาสนาคริสต์ครับแต่ในอีกมุมนึงเนี่ยนะครับมหาวิหารนี้ก็เป็นเหมือนกับสัญลักษณ์ของการหลุดพ้นจากสหภาพโซเวียตด้วยอย่างที่เราเคยเล่าไปนะครับว่าโซเวียตเนี่ยเขาสั่งแบนศาสนาใช่ไหมแต่ในท้ายที่สุดครับพอจอร์เจียได้รับเอกราชคริสตจักรก็กลับมาเป็นศูนย์รวมศรัทธาของคนทั้งประเทศอย่างเป็นทางการอีกครั้ง โบสถ์สวยมากสวยจริงสรุปวันนี้ข้างในเปิดนะครับได้คิดว่าไม่เปิดนี่คือทางลงใต้ดินก็ผมชี้โดชี้เดกันเลยนะไม่ไหวเลยครับทรงผมมันได้อีกหลายชั้นเลยมันแบบซ้อนกันอยู่ข้างในจากพิธีแต่งงานส่วนข้างบนที่เรามาเนี่ยก็
เขาจะจัดเฉพาะพิธีทางศาสนา เป็นขนาดใหญ่ สวยมาก This is the picture of patriarch who recently died. Amadova. กลับมาอยู่ข้างนอกแล้วครับสรุปเข้าได้นะวันนี้เขาให้เข้าข้างในเนี่ย แล้วก็ทริปนี้นะครับเราพาชาวยูทริปทุกคนนะครับมาเที่ยวชิลขึ้นเพราะว่าใช้บริการจาก Go Together Travel นะมาช่วยดูแลเรานะครับในทริปนี้ทุกส่วนเลยครับใครอยากมาเที่ยวแบบเรานะครับหรือว่าไปเที่ยวแบบไหนเนี่ยเขาดูแลได้หมดเลยนะทั้งประเทศฮิตๆนะครับหรือว่าเส้นทางแปลกๆทั่วโลกสามารถไปดูโปรแกรมทัวร์ทั้งหมดของเขาได้ที่เว็บไซต์นะครับหรือว่าจะเข้าไปดูทางโซเชียลมีเดียของเขาได้เลย Metro station and the mall on the left side. และมื้อสุดท้ายในจอร์เจียเราจะกินอาหารไทยข้าวหอมมัดเอ๊ะ บาสมาติ หรอมันยาวๆแต่มันก็ได้อยู่นะ ก็อาจจะใช่ โอ้นี่คือปลาโอ้คนไม่รู้ว่าปลาอะไรนะกะเพรามาแล้ว ใช้ได้เนอะรสชาติแบบรสชาติไทยแลนด์แต่ว่าตัวนี้จะพิสูจน์ความเป็นไทยแลนด์ได้มากที่สุดคือเนี่ยกะเพราเป็นไงบ้างเกือบแต่อร่อยมันออกแนว ใบกะเพรามันน้อย มันออกแบบกระเทียมไปหน่อยมันไม่ได้มันไม่ใช่รสชาติกะเพราขนาดนั้นอร่อยอันนี้คุณดิมเขาเรียกเป็นพริกน้ำปลาไปครับ ที่เราได้คือเป็นน้ำปลาแหละพริกแล้วก็ใส่พริกตอร์เตียไหนลองและนี่คือไข่เจียวของเจียวจริงนะอันนี้ไข่เจียวทอดแบบไทยเลยแต่ว่ารสชาติเป็นยังไงนั้นเรามาร่วมพิสูจน์กันครับเป็นไงครับคุณหนู พี่อาจจะบอกว่าจืด พี่อาจจะบอกว่าจืดเพราะฉะนั้นพี่ก็ลองใส่ปากเลยจืดพอแล้วปะ ได้เลย เฮ้ยมารับเหรอครับอันนี้ทุกจูจริงมาเร็วมาเร็วเข้าไปกันหมดแล้วมายืนกระดิกหางเร็วนี้ จะวิ่งทำไม เขาบอกให้อีก5 นาที อ๋อเราจะเดินมาถ่ายนาฬิกานะฮะแบบเป็นเสานาฬิกาแบบว่าชอบมีอยู่ตามเมืองเขียนว่าทิบิลิซีเฮ้ยฮะเฮ้ยถนนเมืองจริงเมืองสวยมากเลยเนาะ ค่อยได้มาเดินเมือง ใช่พอมาเดินจริงๆเมืองเขาสวยนะครับบรรยากาศดีก็เป็นตัวแทนนะครับทีมงานขอบคุณนะครับทุกๆคนเลยนะครับที่มาร่วมทริปกันขอบคุณยูทริปนะครับที่จัดทริปดีๆขึ้นมาครับแล้วก็ขอบคุณมาก้านะครับ
คุณไนท์นะครับคุณรัตนะครับผมดูแลดีมากนะครับต้องบอกว่าแบบน่ารักมากเพราะว่าทุกอย่างมันยืดหยุ่นบางทีเขาก็เห็นว่าพวกผมถ่ายอย่างเงี้ยมันอาจจะใช้เวลามากกว่ามนุษย์ปกติเที่ยว นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับก็ปรับแผนให้ทุกอย่างให้ครับแล้วก็ทุกคนก็ให้ความร่วมมือเนาะอย่างดีเราปรับแผนสุดท้ายเราก็ไปมาครบหมดเลยใช่ไหมครับไม่มีอะไรหลุดเลยนะครับเราสามารถไปได้ครบตามแผนทั้งที่เราแบบเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาทุกวันนะครับก็สุดยอดมากครับกลับไปครับจะเป็นทริปหนึ่งที่ทุกคนมีความสุขแล้วก็อยู่ในความทรงจำนะครับผมถ้ามีโอกาสคงได้เจอกันใหม่ในโอกาสอื่นๆนะครับก็อย่าลืมนะครับกลับไปครับว่างๆกินข้าวเปิดดู Go and Go นะครับแล้วก็ไปเที่ยวอย่าลืมพกยูทิปไปใช้ด้วยนะครับผมนะครับขอบคุณมากครับครับ เรียบร้อยนะครับตอนนี้เราอยู่สนามบินที่อิสตันบูลนะครับกำลังจะเดินทางกลับไทยนะฮะเรามาเที่ยวจอร์เจียเนาะรอบนี้ก็หลายเมืองครับก็รู้สึกว่าจอร์เจียจริงๆตอนแรกก็คิดว่ามันจะใช้จ่ายสะดวกไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะไม่ได้มานานใช่ไหมแต่จริงๆแล้วต้องบอกว่าจอร์เจียนะครับสามารถใช้จ่ายผ่านบัตรได้เลยนะแน่นอนนะครับว่าเดินทางครับผมก็จะพก U-Trip นะครับติดไปด้วยทุกทริปนะใครนะครับที่ยังไม่มี Multi Currency Wallet ครับที่ใช้จ่ายได้มากกว่า150สกุลเงินทั่วโลกครับและสามารถแลกเก็บสกุลเงินล่วงหน้าได้มากถึง10สกุลเงินแบบนี้นะครับไปสมัครกันได้เลยนะครับแค่โหลดแอป U-Trip นะครับผ่านทาง Apple Store หรือว่า Play Store ก็ได้และเข้าไปยืนยันตัวตนนะครับผ่านทาง K+ ครับหลังจากนั้นครับรอประมาณ 5-7 วันทำการครับนี่ฮะก็จะมีบัตรมาส่งครับหรือว่านี่จะกดลิงก์ที่เราแปะไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับและถ้าใครนะครับอยากเป็นแบบว่าผู้ชนะหรือว่าอยากมาร่วมกิจกรรมกับ U-Trip แบบนี้ครับเหมือนที่เรามากันเนี่ยนะอย่าลืมนะครับไปติดตามกิจกรรมต่างๆทางช่องทางของ U-Trip กันไว้ด้วยนะครับแน่นอนนะครับว่าถ้าใครครับอยากเที่ยวสนุกใช้จ่ายได้ง่ายสะดวกและได้เรทดีกว่าครับต้องมี U-Trip นะครับติดตัวเอาไว้เลยนะอย่าลืมไปสมัครกันนะแล้วก็จอร์เจียรอบนี้บอกเลยว่าสวยงามมากจริงๆนะฮะจะเดินทางกลับไทยกันนะครับไว้เจอกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับไปแล้วครับเดี๋ยวเราจะเอาน้ำศักดิ์สิทธิ์ของที่เมืองโบโจมี่เนาะไปฝากคนที่ออฟฟิศทั้งหมดเกือบ30คนให้เขาชิมคือเราได้ชิมเขาก็ต้องได้ชิมบ้างคือมันค่อนข้างอร่อยคือใครสายโซเดียมอาจจะชอบเพราะมันเค็มๆนิดๆเพราะว่าทุกคนต้องกินก็ต้องเต็มขวดเอากลับบ้านของฝากจากจอร์เจีย โอเคเดี๋ยวไปดูรีแอคว่าแต่ละคนเป็นยังไงแต่อร่อยค่ะโอเคทุกคนเราถึงออฟฟิศแล้วน้ำจากจอร์เจีย เพิ่งถึงเลยเดี๋ยวชิมให้ดูก่อนเพราะว่าเราไม่รู้รสชาติยังเหมือนเดิมไหมแค่ฝานี้ก็พอละ ดูชิมเลย ดู โอเคเดี๋ยวให้คนในออฟฟิศชิม ก็เหมือนเดิม โอ้ยมีเยอะด้วย เยอะ ไม่บอกรอก่อนนะพี่ออม ของฝากอย่าเพิ่งไปสบายกระเป๋าไปไหน มาชิมของฝากจากจอร์เจียก่อน จอร์เจียก่อน คือเวลาให้ชิมอะไรนะมันไม่เคยมีอะไรดีสักอย่างนะป้า เอาแค่นี้พอแค่นี้พอ แค่นี้พอ เดี๋ยวหมด แค่นี้พอด้วยแค่นี้พอ อ่ะหยิบ ถ้ารอรีแอคเนี่ยแปลว่าไม่ดีแน่นอน เดี๋ยวน้ำเปล่าไปเดินไปไหนจะเดินไปไหน โอเค อะไร1 2 3กินเลย กิน ไม่มีอะไรเลย เห็นไหม เหมือนโซดาเลยอะอะไรอะ มันคิด เฉลยไปดิ มันคืออะไร ก็คือเราเปล่า น้ำเปล่าเหมือนสวิตเซอร์แลนด์แบบน้ โซดา อาจจะน้ำตกอะไรเงี้ย มันเค็มเหมือนโซดาแต่เบากว่า เหมือนโซดาที่เปิดไว้นานแล้ว รู้สึกถึงความกรรมฐานไหม เหมือนมีแร่ธาตุนิดนึงไม่ขนาดนั้น แสดงว่าตรงนั้นอ่อน เพราะว่าตอนที่กินราดตรงนู้นเลยโอ้โหกรรมฐานแรงมาก เหมือนกินน้ำต้มไข่ รู้สึกถึงความไม่น่าเชื่อถือในนั้นสิ ำแต่จริงไม่มี ถือว่าผ่านเดี๋ยวเราจะไปให้คนที่ชั้น4ชิม แปลก ฮะ เปรี้ยว โซดาปะ กินทำหน้าแบบเฉลย ก็ มันก็คือน้ำก๊อกจากธรรมชาติ น้ำจากจอร์เจียเว้ยจอร์เจียเว้ย จบ จบเลิก ปิดคลิป ไป
แล้วก็ใครจะไปดื่มยังไงเดี๋ยวแลกคอนแทคน้องอิ่มได้นะครับมีส่วนลดนะครับรีพีทอารีนี่ผมโฆษณานะรีพีทอารีเกสต์เฮาส์เกษตรโฮมเลดโชคชัย4โซนิกเอกมัยนะครับแล้วก็เก่าข้าวมันไก่อยู่นวลจันทร์แล้วเดี๋ยวจะมีสาขา2นะครับถนนจันทร์นะขอโทษครับเจ้านายหนูร้านเยอะมาก นะครับแล้วก็ใครชอบร้านดีเจนะครับเดี๋ยวประมาณเดือนหน้าจะมีอีกร้านหนึ่งชื่อ .apg นะครับอยู่เอกมัยที่พารากอนจะมีอีก2ร้านนะครับชื่อ I Want Bite กับ Human Friendly นะที่ผมโปรโมทล่วงหน้าไปเลยใครชอบอิซากายะนะครับอยู่ที่เดียวกับรีพีทอารีครับชั้นดาดฟ้านะครับชื่อรีซากายะนะครับเป็นร้านอิซากายะฝากไว้ด้วยนะครับแล้วก็มีอย่างอื่นผมก็จะอัปเดตไปในหน้าเพจนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับและตอนนี้นะครับถ้าใครกำลังดูใน YouTube อยู่นะครับเรามี Membership นะครับเปิดให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาสมัครกันแล้วนะเดือนละประมาณ80 บาทครับคุณจะได้รับเป็นอีโมจิพิเศษที่ใช้ได้เฉพาะสมาชิกและมี Loyalty Badge นะครับซึ่งเป็นชาวบ้านวิลสันนะครับซึ่งแต่ละอันนะครับจะไม่เหมือนกันนะก็จะบอกว่าคุณเป็นผู้สนับสนุนเรามาแล้วกี่เดือนนะครับและเดี๋ยวในอนาคตครับเราอาจจะมีคอนเทนต์พิเศษนะครับสำหรับ Member ด้วยครับก็รอติดตามกันนะเพราะฉะนั้นนะครับใครอยากสนับสนุนเรากับทีมงานครับไปกดสมัครเลย